ทำเสร็จใหม่ๆนะคะยำยอใส่หอยแมงปูตัวใหญ่ๆตั้งขึ้นมาใหม่ยำมาใหม่จานไก่โพดโผล่ค่ะแซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บนะคะเพื่อนชามไก่โพดโผล่นะคะมากับผักกาดขาวนะคะแล้วก็แคปซิคัมกับพริกหวานนะคะหอยใหญ่หอยใหญ่ใครกินหอยใหญ่มานะคะโพดโพนะคะโดยพี่น้องซอยมือกินผักนะเพื่อนกินผักเยอะๆเพื่อนแซ่บมาแซ่บเลี้ยมือเพื่อนละนะคะพี่น้องแซ่บมาแซ่บเมียเมียเพื่อนนะเลี้ยมือเพื่อนละนะคะมูยอแซ่บๆพี่น้องไม่มีอะไรกินนะคะเพื่อน เมนูนี้ทำง่ายๆนะเพื่อนมีคนถามกินหรือว่ายัดยัดหรือการยัดนะคะ
คะมีคนถามแล้วกินหรือว่ายัดนะคะพี่ไบร์ตอบว่าแย่เผาค่ะก็มันแซ่บเพื่อนไม่ให้ยัดได้ไงเพื่อนมันแซ่บมันแซ่บโคตรนะคะถ้าบ่แซ่บบ่ยัดได้เพื่อนน้องว่าบ่ไม่อร่อยไม่ยัดนะคะนะคะถ้าใครไม่กินแบบนี้นะคะขอโทษขออภัยนะคะพอแซ่บพอหยั่งนะคะเจอหอยใหญ่นะคะเจอหอยใหญ่ไม่ให้ยัดได้ไงต้องบอกว่าอย่างนี้นะเพื่อนนานๆเจอของใหญ่นะคะมาให้ยัดได้จังไรนะคะมันอดก็ได้เบรกไม่ได้เลยเพื่อนขอโทแซ่บปวดโพยเหรียญเพื่อนนี่น้องเพื่อนเป็นเมนูง่ายๆน้องเพื่อนใครอยากกินนะคะจับไปเลยนะคะหมูยอแซ่บๆนะคะเพื่อนพี่ไปก็มีหัวแมงพู่เนาะซื้อมาจากห้างกันเพื่อนเนาะหมูยอนี่แหละหมอหมูยอในห้างเพื่อนแต่ว่ารสชาติแซ่บๆเหมือนกันนะคะเพื่อนเป็นของฝรั่งก็อร่อยมีความสุขกับการที่ได้ทำกินเองปรุงเองอะไรเงี้ยเพื่อนเป็นแม่ของบางอย่าง
จะให้เหมือนทางบ้านเราหมดเลยมันไม่ใช่เนาะเพราะว่าเราอยู่ต่างแดนนะท่านเพื่อนเนาะเราก็แค่ประดิษฐ์ประดอยเอานั่นเพื่อนเนาะหลายๆนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะครั้งสุดท้ายนะคะกินแล้วเนื้อแต่ผักเนื้อแต่ผักเพื่อนขอบคุณทุกคนนะคะพี่ใบอยากจะบอกว่าพี่ใบนะรักนะคะเพื่อนเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราซื้อของที่เป็นของบ้านเราเนาะเพื่อนของบ้านเราบางครั้งมันก็แพงเราก็จำเป็นต้องกินของบ้านเขาด้วยก็มาดัดแปลงเนาะเพื่อนมันทำให้เซฟในการค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อนอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เป็นคติเตือนใจนะคะว่าเราทำดัดแปลงเอาเนาะเพื่อนระหว่างของไทยกับของต่างชาติเนาะรวมกันมันแสบคือเก่านะคะเพื่อนกินดีขนาดไหนมันก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนเออเนี่ยน้องเพื่อนเลือดแต่ผักเลือดค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะที่ไปกลับมาทำอะไรดีๆแล้วก็กินแล้วก็เราจะมาคุยกันแล้วก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะกับไอ้บุญหลังแถวตรงนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือ